นี่คือปลาแรดเผือกนะครับมาดูปลาแรดเผือกกันนะครับปลาแรดเผือกนะครับหรือ Giant Coremi Albino นะครับ Albino นะครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาน้ำจืดเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งของไทยนะครับโดยนิยมเลี้ยงนิยมเพาะเลี้ยงกันในหลายพื้นที่นะครับเช่นนิยมเลี้ยงกันที่แม่น้ำสแกกรังจังหวัดอุทัยธานีนะครับที่เลี้ยงกันในกระชังในแม่น้ำจนเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับลักษณะทั่วไปก็เป็นปลาตัวป้อมแล้วก็แบนนะครับเกล็ดสากมือเป็นลูกหยักนะครับนี่คือปลาแรดเผือกนะครับคุณผู้ชมครับเป็นปลาที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์น้ำนะครับแต่นิยมกินพืชมากกว่านะครับปลาแรดเผือกนะครับมีการกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทั้งในส่วนที่แผ่นดินใหญ่และเป็นหมู่เกาะในประเทศไทยพบได้ในพื้นที่ภาคกลางและบางส่วนของภาคใต้นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับปลาแรดเผือกนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Giant Coremi Albino นะครับ Giant Coremi Albino นะครับปลาแรดเผือกนะครับก็สวยงามแล้วก็ตัวใหญ่ทีเดียวครับแหมสุดยอดจริงๆครับตัวนี้